สวัสดีครับผมปอนครับครับกิฟต์ค่ะอยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่องไอปอนทีวีนะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับเรื่องคาด DE script ใน EP ที่9นั่นเองนะครับหลังจากที่เราก็แบบโอ้โหตื่นเต้นเลย ใช่ เป็นจังหวะที่ตัวไอกับตัวอากำลังแบบเข้ามาที่ห้องน่าจะเป็น ห้องฝ่ายปกครอง ห้องฝ่ายปกครอง ใช่ แล้วก็มาดูที่โต๊ะของอาจารย์ชาดก ครับ แล้วก็ค้นไปค้นมาเสร็จปุ๊บแดรี่ตกลงมาใต้โต๊ะ ครับ ไอเจอพอดีก็เลยเหมือนเริ่มรู้แล้วว่าใครเป็นคนเอาไป ใช่ กำลังจะหยิบกำลังจะแบบอะไรก็เลยปุ๊บอาจารย์ชาดกเข้ามาพอดี เข้ามาพอดีจะ แล้ว เกิด ก็ อะ เล ไร ย ขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นไอจะพูดไหม จะแหกตรงนั้นไหมหรือว่าจะเก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยของเกชั่นของตัวซีรีส์เรื่องนี้ใน EP ที่9นะครับผมนี่ไง เข้ามาทำอะไรกัน ต้องบอกว่าอะไร จะเก็บยังไงเนี่ย พวกผมเข้ามาส่งงานครับ แล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่ อ๋อพอดีพวกเราเผลอชนกองการบ้านโตะครับ ก็เลยช่วยกันจัดขอโทษด้วยครับ แต่ว่าพวกผมจัดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกผมขอตัวไปเล่นกันนะครับ อย่าตื่นตระหนกทุกคน โหแต่ไอแบบสายตาแบบโกรธแค้นมากอะ มีเหลียวหันมามองด้วย ลากกูมาทำไมอ่ะ กูไม่ได้ต้องเคลียร์กับอาจารย์นั่นน่ะ ใจเย็นก่อนดิวะ เฮ้ยพวกมึงมีอะไรกันหรือเปล่า กูมีเรื่องต้องเคลียร์กับไอ้ไอ้ยันนิดหน่อยอะใช่ไหม เอองั้นก็รีบขึ้นห้องนะ เดี๋ยวจะโดนหักคะแนนทั้งห้องอีก เออ กูว่าแม่งต้องอยู่เบื้องหลังการตายของน้ากูอ่ะไม่งั้นสมุนนี่จะไปอยู่ในห้องมันได้ยังไง มึงใจเย็นก่อนดิวะ กูเคยถามเขาแล้วนะเว้ย แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไป แล้วมึงก็เชื่อเขาเหรอ มึงรู้สักทีว่าเขาคือตัวอันตรายอ่ะกูว่ามึงลาออกจากสารวัตรนักเรียนเถอะ กูทำไม่ได้ ทำไมมึงจะทำไม่ได้ ถ้ามึงอยากทำมึงก็ทำได้เว้ย เป็นไรปะเนี่ยไอ้ไหวปะเนี่ย แต่ก็จริงนะแบบว่าเขาเคยบอกกูว่าเขาไม่ได้เอาไปแต่ตอนนี้คือเขาเอาไปแล้วไง นี่มึงอยู่คนเดียวเลยเหรอ หรือว่ามีใครแอบเอาไปซ่อนไว้วะ ก่อนที่สองคนนี้จะเป็นคน พ่อกูกับแม่กูเลิกกันตั้งแต่กูยังเด็ก ถั่วพู กูก็เลยอยู่แค่กับแม่กูกับน้ากู ไหนมึงบอกว่าน้ำมึงเสียไปแล้วไง อยากเห็นหน้ากูป่ะ สุขอาจารย์วาลีนั่งจิบชาอยู่ ใช่ไหมเพราะว่าหายไปเลยนะ นี่มันแสดงฤทธาของพลังแห่งสีเลยตอนนี้ โอ้ย โอ้ เนี่ยหน้ากู นี่มึงเก็บน้ำไว้ในห้องนอนเลยเหรอ รู้แค่ว่าเป็นน้าแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร เช็ดตัวให้กูหน่อยดิ ตัวมึงก็ใช้ได้เองดิทำไมกูต้องเช็ดให้มึงด้วยอะแค่กูมาส่งมึงเนี่ย มันก็มากเกินไปแล้วเว้ยเห็นไหมเนี่ยสุดท้ายก็เช็ดให้อยู่ดี
อายแค่เช็ดตัวอายใจเย็นมึงเก็บยาไว้ไหนอ่ะเดี๋ยวกูไปเอาให้ ลิงชาครับ ยามีทิปไทลีนคลายกังวล มึงกินยานี้ด้วยเหรอ มึงกินยาแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น มึงนอนพักเถอะมึงอยู่เป็นเพื่อนกูก่อนได้ไหมมึงรอให้กูหลับก่อนแล้วมึงค่อยไปได้ไหม กูไม่ไปไหนหรอก มึงนอนหลับดีตอนกูไปบ้านมึงอ่ะ กูชอบมองเวลามึงอยู่กับพ่อกับแม่มึงมากเลย คนน่ารัก มันทำให้กูคิดถึงตอนที่ครอบครัวกูยังอยู่กันครบๆอยู่อะ สรุปหลับด้วย หลับไปแล้วจากมือกูไม่ปล่อยเลยนะ พอค่ายรถแล้วมึงก็กวนตีนเหมือนเดิมเลยนะ ไอ้หน้าไม่อาย ไม่ได้กลิ่นเหมือนกูป่ะ รอแม่ทำให้ แม่ อ้าวตื่นกันแล้วเหรอลูก มาเร็วเลย แม่เพิ่งทำอาหารเย็นเสร็จพอดีเลยมาทานข้าวกัน ไอ้อาบนะแม่ อ่ะ ครับ ชื่อแปลกดี สวัสดีครับ ดีจ้ะไปอยู่กันแล้วใช่ไหมทานข้าวกันเลยดีกว่าไหม ได้ไหม ทานกันเยอะๆนะลูก นี่อายอ่ะเวลาเขาอยู่ที่โรงเรียนอ่ะเขาตั้งใจเรียนหรือเปล่า เริ่ม ผมว่าแม่น่าจะพอเดาได้นะครับ อ๋อเราเล่นเนาะ ถ้าให้แม่เดาแล้วก็
ก็คงจะหนักหนาสาหัสอยู่แหละ แม่ครับ สุดๆไปเลยครับแม่ ใช่ไหม จริงครับ เวลาคาบเรียน กับข้าวฝีมือแม่กูอร่อยนะให้เขาไปเยอะๆเลยนะ ดีจังเลยนะที่อายอ่ะพาเพื่อนมาบ้านบ้าง อืม อายไม่ได้พามานะเว้ยมันนะขับรถพาอายมา เดี๋ยวมึงอะป่วย แล้วขอร้องให้กูขับรถพามาส่งที่บ้านแค่เหรอวะ อ่ะเนี่ยอายอ่ะเขามีแฟนยังอ่ะ หรือว่าเขาแอบชอบใครบ้างหรือเปล่าอะไรอ่ะมีแฟนยัง จะเหลือแม่ แบบเนี้ยมีแล้ว ก็ดีนะน่าไปดีอ่ะ คุณแม่ครับ ผมไม่มีแฟนครับมึงอย่ามามั่วดิกูเป็นมีแฟนตอนไหน กูไง อุ้ย กูเป็นแฟนกูไง แม่ยิ้ม เออ อุ้ย สักพันหนึงไปถีบแม่ ไปถีบแม่อีกซวยเลย กูยังเจ็บขาอยู่เลยเนี่ยกูแม่งรังแกคนป่วยวะ มึงกวนตีนกูได้แบบเนี้ย หายปวดแล้วมั้ง มามันตีนเหรอ เออ โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวมีขี้เล่น แล้วมึงร้านเนี่ยของมึงเนี่ย ฟองเต็มเลยเห็นปะเนี่ย แก้คืนไม่ได้ผมไม่แก้ไปแก้ อะไรอ๋อเลอะ เมื่อกี้มันมีอะไรสักอย่างติด ฟองปะฟองแล้วติดจมูกมั้ง อะไรของมึงเนี่ย ฟองติดหน้าไงล้างจานเนี่ยของมึงเนี่ย กูต้องจ่ายอ่ะ สมมุกว่ะ ฟองก็เลิกแขนมึงเหมือนกันเนี่ย มึงก็ซกมกเหมือนกัน มึงแกล้งกูอ่ะ เออ แม่บอกกูก็จะได้เงินเพิ่มละ งั้นกูกลับก่อนนะ เดี๋ยวกูไปส่ง ไม่ต้อง มึงไม่สบายอยู่ดิพักผ่อนไปเถอะ เดี๋ยวกูกลับเอง เดี๋ยวแม่ไปส่งเอง ไม่เป็นไรเลยครับคุณแม่ ไม่ได้หรอกกลับมาส่งอายถึงบ้านแล้วจะปล่อยให้กลับบ้านคนเดียวได้ยังไงล่ะ จริงไหม งั้นขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาของก่อนนะครับ จ้ะ อยากคุยกันส่วนตัวเนี่ย อืม ใช่แม่น่าจะแบบรู้แหละสัมผัสได้ เพราะว่าไม่เคยพาใครมาเลยเนาะ เทสซี่เหมือนกันนะเรา แน่นอนอยู่ไหมเหมือนแม่ไง เออ อ่ะแม่ขอบคุณหนูมากเลยนะลูกที่ช่วยดูแลอาย ไม่เป็นไรเลยครับแม่ ผมก็แค่ ตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นขึ้นมา เขาก็ซึมเศร้ามาตลอดเนี่ยแม่ก็เพิ่งเห็นเขาสดใสขึ้นมาก็ช่วงหลังนี่แหละ ผมเห็นยาที่เขาใช้ครับ เขาคงช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้น แม่พาไปพบจิตแพทย์เขาขอย้ายโรงเรียน แม่ก็ไม่กล้าที่จะไปห้ามเขาเพราะกลัวว่าจะเสียเขาไปอีกคน คุณแม่ครับ อายจะต้องไม่เป็นอะไรครับ แม่ขอบคุณหนูมากเลยนะลูกอาสัญญาอะไรกับแม่สักอย่างได้ไหมลูก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าทิ้งอายนะลูก มันเป็นความหวังนะ เออ
มันทำให้อายเป็นคนแบบที่สดใสขึ้นอ่ะ เฮ้ยพวกมึง พวกแกว่ามันเลยไม่ก่อเรื่องอีกแล้วมึงลองดูทวิตดิ อันนี้คืออายรู้เรื่องหรือเปล่า วันล้างอาถรรพ์สุพโลร่วมพิสูจน์ความจริงว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง ในเมื่อโรงเรียนไม่ใช่ที่ปลอดภัย ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเจอกันข้างนอก ข้างนอกเหรอวะ ข้างนอก กูว่าคราวนี้เนี่ยคนไปเยอะแน่ๆเลยพวกมึง ลองดูยอดเฟซบุ๊กยอดในทวิตดีวะ อายเหมือนไม่เคยไม่น่ารู้ ไม่น่ารู้อะ จะให้เด็กนักเรียนพวกนั้นไปม็อบนอกโรงเรียนไม่ได้ แต่พอคะม็อบของเด็กๆ อาจจะไม่มีอะไรเสียหายร้ายแรงก็ได้นะคะ ไม่เสียหายอะไร อาจารย์ไม่รู้นะสิว่าสมาคมศิษย์เก่าครูตัดงบโรงเรียนของเราไปตั้งเท่าไหร่แล้ว นี่เป็นเพราะความหย่อนระเบียบของพวกคุณ คิดดูสิ แค่ไม่กี่ชั่วโมงแฮชแท็กนั้นขึ้นเทรนด์ทวิตไปแล้ว แล้วคอยดูนะอีกไม่นาน พวกผู้สื่อข่าวจะต้องเอาอันนี้ไปตีข่าว แล้วคิดดูสิ ว่าชื่อเสียงของโรงเรียนเราจะเสียหายขนาดไหน ไปจัดการเรื่องนี้ซะ อย่าให้พวกผู้สื่อข่าวมาเกี่ยวข้องเด็ดขาด ค่ะพอ แล้วไอ้ชมรมสารวัตรนักเรียนอะไรของเธอเนี่ยถ้ามันมีแล้วไร้ประโยชน์ ก็ยุบมันไปซะ ไปจัดการ ถูกกดดันมาอีกทีหนึ่ง ชาดก ยังไงสุพโลก็ยังต้องเป็นสุพโลหาทางจัดการเรื่องนี้ซะเธอคงไม่ลืมใช่ไหมว่ามีทุกวันนี้ได้เพราะใคร ทางโรงเรียนมีคำสั่งให้พวกเราคอยจับตาดูการชุมนุมของนักเรียนเป็นพิเศษสารวัตรนักเรียนทุกคนต้องคอยสอดส่องดูแลอย่างเข้มงวด เข้มงวดยังไงครับอาจารย์ ทางโรงเรียนมีนโยบายห้ามนักเรียนพูดถึงเรื่องประท้วงอีก แล้วถ้ามีคนขัดขืนนะครับ ทางโรงเรียนได้ขึ้นแบล็คลิสต์และจะหามาตรการลงโทษอีกที แบ็คลิสต์นักเรียนตัวเองเนี่ยนะครับ ใช่ พวกเราต้องหาทางหยุดพวกเขาให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้น โรงเรียนจะให้คนนอกมาจัดการ คนนอกเหรอครับ กูลาออกแล้วแฉเราไปกันประท้วงเลย เราร่วมกันไว้อาลัยให้กับความยุติธรรมของผู้บริหารการทำเพื่อน มาเยอะๆนะคะ ไอ้คนนี้แก นี่ค่ะ มาด้วยกันนะคะ มากันเยอะๆนะคะจริงกัน เอาพวกแม่งเลยไหมข้อหาอะไรอ่ะ แจกปอกแขนเหรอ มายืนไว้อาลัยกันค่ะ พร้อม ปอกเข็ม ไอ้วันมึงถ่ายคลิปวิดีโอพวกนั้นก่อนดิ กูอยากรู้ว่าใครรับปอกแขนไปบ้าง แน่ใจเหรอ กูจะเก็บไว้ดูแค่พวกเราก่อนนะ กูยังไม่ส่งไปทางโรงเรียนหรอก โอเค นี่ค่ะขอร่วมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ จากเหตุการณ์ในรายที่ผ่านมาครั้งแล้วครั้งเล่า ที่พวกเราพยายามสืบหาความจริง แต่ก็ไม่เคยได้คนทำผิดเลยสักครั้ง เนื่องจากไม่มีกระบวนการสืบสวนที่จริงจัง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอะไรอะคะ เพราะผู้บริหารไม่มีความจริงใจ และไม่เคยตั้งใจที่จะหาคนผิด ใช่ค่ะ ไหน ใครคิดว่าพอกันทีกับอาถรรพ์โรงเรียนสุพโล แน่จริงก็มาสิคะอย่าลืมว่าพวกเรามีนัดกัน ที่ ที่ไหนคะ ที่งานล้างอาถรรพ์สุพโล แล้วมาช่วยแสดงพลังกันเยอะๆนะคะเปิดไม่เนียน สำหรับคนที่มีปอกแขนแล้วนะคะรีบขึ้นมาสวมเลยค่ะ ใครยังไม่มีก็มารับได้นะคะมากัน เขารวมเยอะ ๆนะคะเก่งมาก
อุ้ย เฮ้ยเอาแล้วรอบนี้ใครท เพราะว่าอักอยู่นี่ ำโอ้ยอาถรรพ์เขียนเป็นคำเลย บ้าอาถรรพ์บ้านป้ามึงจะเขียนเป็นภาษาไทยขนาดนี้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบธรรมชาติแล้ว เออ ใครเชื่อก็ออกรูปเป็นควายอันเนี้ย โคตรโรแมนติกอ่ะ อยากจะคำสาป อยากจะคำสาปอีกคำสาปเป็นคำเลยนะคำสาปน่ะ จะหยุดหรื อ๋ออันนี้น่าจะเป็นพวก อีกฝั่งหนึ่ง พวกอักปะถ่ายรูปอ่ะ อ๋อเหรอ เพราะว่าเป็นของโรงเรียนปะเฮ้ยอีคิ แต่อ่ะเขาอยู่อีกมุมหนึ่งไม่ใช่เหรอ อัน ว่ะ นี้มันเป็นเพจแบบอีคลิป อืมน้ำโมหายนะน้ำโมนะ ไอ้อะ สวย ใช่ปะอะไรของมึง มึงนั่นแหละทำทั้งทำป้ายผ้า ทั้งโพสต์ขู่อ่ะมึงข้างอาถรรพ์สุดโลมากเลยปะ มึงฟังกูนะ ตอนนี้คนแชร์เรื่องป้ายผ้าในทวิตเตอร์เป็นหมื่นละมึงคิดว่ากูอยากให้โรงเรียนกูดูแย่หรอวะนั่นไม่ใช่วิธีของกู ว่ะ ถ้าไม่ใช่มึงก็จะเป็นใคร ต้องเป็นใครสักคนในโรงเรียนกันเลย อย่าบอกนะว่าสาวคนนั้นสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเอง แต่เราหาไอเดียนี้จากทวิตเตอร์ไม่ได้ไม่ใช่หรอวะ เราก็เลยต้องสร้างลิงก์ปลอมขึ้นมาไง เพื่อให้คนเขาคลิกออกไปเว็บนอก แล้วก็ค่อยไปดักไอพีอีกทีนึง ใครเขาจะหลงกลมึงวะ กับดักมึงยังห่วย ตึดึง ดู โคตรแก่ ก็ถ้าเป็นอาจารย์ชาดกอ่ะ กูว่ายังไงก็ต้องหลงกล ดูถ้าแกเป็นพวกที่อดใจกับอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอก แต่ถึงเราได้ไอพีอันเดนมาได้ไงต่อวะ สมัยนี้ไม่ก็มีการซ่อนเปลี่ยนแปลงไอพีอันเดนตั้งเยอะแยะ ก็ถ้าเป็นอาจารย์ชาดกจริงๆอ่ะ กูว่าแกทำไม่เป็นหรอก เชื่อกูดิ มึงจะเล่นก็ช่วยเล่นแอบๆหน่อยดิวะ เดี๋ยวอาจารย์มามึงก็โดนยึดอ่ะ นี่ทรัพย์สินกู ใครที่จะต้องโดนข้อหายักยอกทรัพย์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ เข้าใจปะ มาสายกฎหมายด้วย เฮ้ยไอ้มีคนคิดแล้วคนหนึ่ง กูเองอะ อ่า กูจะเช็คไงว่ามันรวยเปล่า มึงมันไอพวกชอบใช้ความรุนแรง พวกอำนาจนิยมทำไม่ได้นะ แล้วมึงจะหันไปไหนล่ะหันไปช่วยกันดิ อยากอยู่ใกล้กว่า นี่ไหน งั้นมึงหันไปเลย จะมีใครคลิกไหม อาจารย์วลีตึง หมังเปื่อน แม่อายัน ตึง มากันหมดเลยทีนี้ ปากเบี้ยเลยวะ ยังอะ ทำไมดูเหมือนไม่ใช่โรงเรียนกูเลยวะ ไม่ดูวุ่นวายชิบหาย เนี่ยนอกจากพวกคลั่งโรงเรียนแบบมึงกับอาจารย์ชาดกพ่อมึงแล้วเนี่ยมึงว่ามีใครอีกปะ
ที่เป็นลัทธิข้ามสุภโลก ลัทธิข้างสุภโลกเขามา ไอ้โม แล้ว ว่าไงอ่ะ เรื่องป้ายผ้าเป็นฝีมือมึงใช่ปะ เปล่า ถ้าไม่ใช่มึงจะเป็นใครวะ เอาจริงๆตอนแรกอ่ะ กูคิดว่าเป็นฝีมือมึง กูรู้นะว่ามึงเป็นคนเผาไปบิวไอ้แก๊งนั่นนะ ตอนนี้ ตอนนั้นกูแค่อยากช่วยมึงว่ะ โอเค แล้วถูก แค่งานง่ายๆอ่ะ ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่พักหลังมาเนี่ย กูไม่ได้ทำอะไรจริงๆเลยนะเว้ย ไอ้โม เข็น ถ้ามึงมีแผนจะทำเรื่องเหี้ยๆมึงหยุดเถอะขอร้อง แอนมึงรู้ตัวปะว่าเดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนไปอ่ะ กูไม่ได้เปลี่ยนมึงมั่วแล้ว กูถามจริงๆนะมึงอยู่ข้างสุภโลอยู่วะ ชมรมสารวัตรนักเรียนว่ายังไงอะเรื่องประท้วงอะ เขาบอกให้ไปจดชื่อคนที่จะไปประท้วงว่ะ แล้วถ้ากูไปอะมึงจะจดชื่อกูปะ คำถามวัดใจ จดดิแต่มึงจะไปทำไมวะ เป็นหัวหน้าห้องนะเว้ย อีกอย่างอ่ะ มึงอย่าไปยุ่งกับพวกนั้นเลย หัวหน้าห้องที่คอยบอกทำความเคารพ อืม คอยเอากันบ้านไปส่งเหรอวะ ใครบอก มึงจะโทรปลุกกูมาเรียน ออกรับหน้าแทนกูตอนกูมาสาย ที่สำคัญนะ มึงทำรายงานคู่กู ถึงมึงจะทำคนเดียวก็เถอะ กูชอบคลิปรายงานที่เราไปถ่ายบ้านในอ่างนะมึงชอบไหม ก็ชอบนะ ชอบอะไรหรอ ในเฟซอะมีคนแอดเฟรนด์กูมา อืม ชื่อบรูซเวย์น หรอ เหรอ เพราะว่ากูรู้สึกดีกับเขานะ มึงบ้าปะเนี่ย มึงรู้สึกดีกับคนที่มึงไม่เคยเห็นหน้านะ กูก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันนะแต่ว่ากูก็อยากเจอเขาตัวเป็น ลองเชิง ลองเชิง เชิง ถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีมาหลอกมึงทำไงวะ ๆไม่หรอกกูว่ากูจะนัดเจอเขาอะถ้าอยากคุยก็เปิดหน้ามาคุยกันเลยดีกว่า อืม มึงว่ามันปะ มัวใส่ชุดแบทแมนมาอีก เออ ถ้ากูยอมไปเจอมันนะไอ้ถั่วมันก็รู้เดี๋ยวว่ากูคิดอะไรกับมัน แล้วไงอะมึงกลัวโดนมันปฏิเสธหรอ อย่างกูเนี่ยถ้ากูโดนมันปฏิเสธ กูพร้อมจะตายในหมู่สาว แต่นี่มันเคยถั่วไง ๆ กูเคยยังไม่พร้อมอ่ะ ทำไมอ่ะ มึงกลัวเสียลูกหล่อเท่ของมึงเหรอ ไม่ใช่โว้ยไอ้เชี่ยกูไม่รู้ทำไงเลยจริงๆวะ แล้วตอนนี้มึงรู้สึกไงกับมันอ่ะมึงแค่ชอบมัน หรือว่ามันมากกว่านั้น กูไม่รู้กูรู้สึกอะไรวะ แต่แค่เวลากูไม่เห็นมันในสายตา กูโคตรเป็นห่วงมันเลยอะ อืม แล้วเวลาที่มึงอยู่กับมัน มึงก็มีความสุขจนลืมความทุกข์ไปเลยป่ะ โอ้โห อันนี้คือเหมือนกันเลยนะ ว่ามันคือความรักว่ะ
ช้ากันแล้วเมื่อ มึงเหนื่อยมาจากไหนเนี่ย ไหนว่าจะมาสืบหาเรื่องไอ้มือที่สามเป็นไงลุกขึ้นมา วันๆมึงจะคิดแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลยเหรอวะ ไม่คิดจะมีโมเมนต์ดีๆกับกูบ้างไง มึงเป็นเชี่ยอะไรของมึง ก็คนคบกันอ่ะ เออ ก็ต้องมีโมเมนต์ดีๆให้กันบ้างดิ ใครพูดกับมึง เออ มึงอย่ามาควรตีนดิแล้วไหนอ่ะเหยื่อยอมกินเบ็ดยัง ยังเลยอะปลาตัวนี้แม่งระวังตัวชิบหาย โคตรฉลาดเลยเป็นใครวะ มันต้องการอะไรกันแน่วะ มึงคิดไม่ออกอ่ะกินข้าวกูก่อนดิ อะไรของมึงกูไม่หิว กูหิวไงข้าวกูก่อน กิน เร็ว กินจะได้ แพ้ลูกตื้ออาจอะ นั่งกินข้าวกับแฟนแต่มึงเสือกมือแบบเนี้ย โอ้ย เออ มึงไม่กิ๊กเหรอ โอ้ย เอ้ย มึงไม่กิ๊กเหรอ จริงจัง จริ ว่าง จังมาก กูขี้เกียจเถียงกับมึงละ เหนื่อย มึงรีบกินแล้วรีบกลับไปกัน เนี่ยมึงรีบไล่กูกลับแบบเนี้ยมีกิ๊กชัวร์เลย เออ มึงนี่มันหมกมุ่นแต่กับเรื่องไร้สาระจริงๆนะ ตัวปากแจ๋วกลับมาแล้วอ่ะ เออ กูไม่สบายใจ พูดอะไรของมึงอะ ก็กูเห็นมึงกลัวเรื่องมือที่สามจนเงียบไปอ่ะกูก็เลยหาเรื่องให้โดนด่าเนี่ยแจ๋วป่ะ เหรอกูต้องขอบคุณมึงป่ะ ดิ เวลามีคนทำอะไรดีๆให้มึงเนี่ย มึงก็ต้องขอบคุณ เข้าใจไหม ได้สิ ได้สิ ได้เลย ได้เลย มึงชอบกินวาซาบิเหรอ มานี่แล้วเร็ว คนดีต้องได้รับการขอบคุณเร็วโอ้ย ขอบคุณนะ อืม ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร มึงคนเตงกูมาเนี่ย ต่อนะ อันนี้คือเฟิร์สเขาตังค์ ใช่ มึงยิ้มอะไรกัน เปล่ากูแค่ชอบเวลาที่ได้กินข้าวกับมึงแบบเนี้ย เอาแล้ว ปกติกูกินข้าวคนเดียวอ่ะ มันไม่อร่อยแบบนี้ไง พูดจาเพ้อเจ้อไปเรื่อยเหมือนกันนะ ไปปะ มึงกินไปด้วยเลยนะครับ ยังไงคุณปูสเวน โรงเรียนจัดการแย่มากอะเราควรจะทำอะไรบ้าง อันตรายนะ เชื่อเรื่องอาถรรพ์เหรอ มาเจอกันที่งานไหม เดี๋ยวบอกอีกทีนะ การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ เฮ้ย ไปกันเปล่า ไปดิ ไปดิ แต่ว่าตอนนี้ไปเรียนก่อนปะไปดิ คราวนี้มึงก็จะไปด้วยเหรอ กูก็อยากลองพิสูจน์ดูเหมือนกัน
ว่าหนังซูเปอร์โรมันจะขังจริงไหมทุกที่มันมีเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นมาเพื่อทำให้คนกลัวนั่นแหละจะได้เอาไว้ใช้ปกครองคนได้ไงแล้วใครวะที่เป็นคนเริ่มไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่ๆนะคนที่สร้างตำนานก็ต้องเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องเล่านั่นแหละกูไปนะผมยังนึกไม่ออกเลยครับ ว่าจะเล่าอะไรดีอะ จริงๆ คนที่เขาทำหนังเขาก็เริ่มจากเรื่องที่อยากจะเล่าไม่ใช่หรอ ในหัวผมตอนเนี้ยมีหลายเรื่องเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงดีครับ งั้นเอางี้ เราเริ่มจากหนังที่ชอบ หนังสือข่าวหรือว่าเรื่องราวของคนใกล้ตัว มีใครหรืออะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราบ้างไหม ผมชอบงานเขียนบทของพี่คนหนึ่งอยู่ครับ เขาชื่อพี่นัทครับ เป็นแนวอินดี้ครับ งานเขาเป็นยังไงหรอ พี่เขาชอบเล่นกับความผ้าเรือนระหว่างเรื่องจริงแล้วก็เรื่องแต่งครับ น่าสนใจนะ เราก็เริ่มจากตรงนั้นก็ได้ ครับ แล้วเรื่องที่อยากจะเล่าล่ะ ผมกำลังสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเราอยู่ครับ การชุมนุมประท้วงกับอาถรรพ์สุปโรครับ เรื่องจริงกับเรื่องแต่งอาจารย์สนใจไหมครับ ลึกๆอาจารย์ก็สนใจแหละทัศนีอ่ะต้องสงสัยเหมือนกันอ่ะ อีกไม่กี่วันจะถึงวัน40 โลแล้วครูฝ่ายเธอควบคุมดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย สารวัตรนักเรียนทุกคนก็คอยสอดส่องดูแลอย่างเข้มงวดทางโรงเรียนมีนโยบายห้ามนักเรียนพูดถึงเรื่องประท้วง พอผู้บริหารไม่มีความจริงใจ วัน4 ซูเปอร์โรนี่เหมือนวันสถาปนาปะ น่าจะ ต่อคุณเองไงไม่มีใครเข้ามาสนใจอะไรหรอกแค่เพื่อนช่วยดึงเพื่อนขึ้นมาเองมึงอย่าคิดมากแล้ว อุ้ย ทำอะไรของมึงเนี่ย กูยังไม่ได้ว่ายน้ำเลยอ่ะว่ายกูก่อนดิยิ้มอะไรของมึงก็ยิ้มตามมึงไง กูชอบเวลาที่มึงยิ้มกว้างๆแบบนี้นะ น่ารักดี กูไม่ได้น่ารักเว้ยกูอะสายเข้ม ประธานชมรมสารนักเรียนรู้จักเปล่า พวกต่อต้านความน่ารักของตัวเองของมึงอะ กูไม่ได้น่ารักพี่เจ้าใช่ไหม มึงน่ารัก เจ้าใช่ไหมเอาใช่ไหมน่ารักไหมล่ะ น่ารัก เยี่ยมปากไปเลยนะตัวเล็ก เงียบกูกลัวมึงดิตัวใหญ่ โอ้ยแพ้มากฟีลลิ่งนี้ นี่มันในโรงเรียนเราเลย ดำน้ำเริ่ม หรอ ก็เมื่อกี้เขามองลงข้างล่าง นั่นไง สุดคลาสสิก แสดงว่าลึกๆ ยอมรับแล้ว ว่าตัวเองก็แบบรู้สึกเหมือนกัน
หากเขาเป็นพวกแบบว่าใจอย่างแต่การกระทำเขาจะทำสิ่งที่ตรงข้ามอ่ะ ก็ตอนนี้มันเนาะหลายๆอย่างมันกดดันเขาอยู่ เราคืออย่างนี้ นี่กูก็ใส่เสื้อ อยู่บนสระ นานแล้วด้วยทำไมอาจารย์เพจเล่นกูสักทีวะ เดี๋ยวพามึง ทำไมมึงจะทำอะไรกูอีกน่ากลัวนะ เมื่อไหร่มึงจะเลิกรอกูไว้ตัวเล็ก กูไม่เลิก ไอ้ไอ อย่าไปมองใครแบบนี้นะกูห่วง ยิ้ม ทะเลาะ4 ชั่วโมง คืนดี4 ชั่วโมงหยอดกันอีก4 ชั่วโมง อุ้ยอีก4 ชั่วโมงก็มายุ่งกับพวกเรื่องนี้แหละ ถูกโอ้โหขนาดนั้นเลยเขาเขียนชื่อ3 คนนั้นด้วย ไม่ใช่อาถรรพ์แล้ว เชื่อกูเถอะเอลซ่าโดนเผาแล้วว่าเอา เอ้า ไปอย่างนี้เลย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่าจะยอมให้โรงเรียนทำแบบนี้กับพวกเราจริงๆเหรอ พวกเธอเป็นนักเรียน มีหน้าที่เรียนก็เรียนไป ทำไมการโตเป็นผู้ใหญ่เป็นยากจังวะบางทีกูไม่อยากให้พรุ่งนี้มันมาถึงเลยว่ะ แสนละ จนกว่าพรุ่งนี้จะมาถึงนะให้กูจับมือไว้นะลองคบกันดูไหมกูดีใจนะที่เป็นหอมแก้มกูหน่อยกูอยากมีโมเมนต์ดีๆตอนเช้าอ่ะ โอ้โหอีพีหน้าเอาละจะครบกันแล้ว แต่จริงๆดูจากอีพีนี้ก็เหมือนจะใกล้ครบกันแล้วนะ ใกล้แล้ว เพราะว่าตัวอัดนี้เริ่มเปิด ใช่ ใจมากขึ้นแล้ว โดยเฉพาะฉากที่จูบใต้น้ำเนี่ยคือถ้าไม่โอเคนี่ก็คือไม่ยอมนะ ใช่ แต่นี่เลือกที่จะแบบยอมปล่อยใจไปแล้วอะแล้วมันก็คงจะรู้แบบว่าเห็นกันทั้งคู่แล้วแหละค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าแบบรู้สึกยังไงต่อกันเนาะนะครับอ่ะไหนจะมีเรื่องอาถรรพ์ซูเปอร์โล ครับ ที่ EP นี้คือมันโจ่งแจ้งมาหน่อย มันดูออกว่าไม่ใช่อาถรรพ์นะ มันดูแล้วแหละว่ามันคนทำอ่ะ เพราะว่าต้องมีคนเซตขึ้นมาแน่นอนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบบเลือดหยดหนึ่งไอตอนเลือดหยดเข้าใจได้ว่าจะเป็นเสร็จปุ๊บมีแผ่นป้ายโปรยลงมาอะไรนะไอ้พวกนอกข้อ มึง เจอ แน่ ๆ คืออาถรรพ์น่ะไม่มีทางที่จะเขียนเป็นคำขนาดนั้นหรอกไม่มีทางมันรู้อยู่แล้วต้องเป็นการเซตขึ้นมาไหนจะเรื่องการเผาตุ๊กตาแล้วมีสายคาดว่าจำลองเจตนาอีกมันก็ดูมันไม่ใช่อาถรรพ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยตอนนี้มันตีไปได้2 ความหมายความหมายแรกคืออาจจะเป็นนะโมเป็นคนทำก็อย่างที่นะโมคุยกับอักอะไรอย่างเงี้ย เราได้รู้ด้วยว่านโมเป็นคนเผา ใบปลิว เผาใบปลิว ตอนนั้นก่อนหน้านี้เพราะว่าน้ำหนักที่จะเป็นนโมทำก็ค่อนข้างที่จะมีสูงหรือว่าจะเป็นแบบว่าเห็นในตัวอย่างแล้วเห็นอาจารย์ฉดกยืนมองหรือว่าอาจารย์ฉดกนี้จะคือจะรบกวนให้นโมช่วยทำหรือเปล่าเพื่ออาจจะเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับเรื่องสวนักเรียนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นอีกเวนึงกับการที่ว่าทำแบบนี้ปุ๊บมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเป็นคนกลุ่มคนที่เซ็ตฉากนี้ขึ้นมาสร้างสถานการณ์หรืออาจจะเป็นเจตนาของกลุ่มโลกไม่ลืมหรือเปล่าแก๊งโลกไม่ลืมจำลองเจตนาน่ะที่ต้องการทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่อาถรรพ์แล้วอาถรรพ์บ้านใครจะมาเซตเป็นตัวเป็นแบบนี้มันต้องเป็นฝีมือคนทำแบบให้คนอื่นเห็นชัดเจนว่าไม่ใช่อาถรรพ์เนี่ยไม่ใช่อาถรรพ์แน่ๆต้องเป็นคนที่แบบไม่พอใจกับข้อเรียกร้องที่พวกเราเรียกร้องอยู่ประมาณนั้นมันตีที่2 ความหมายนะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะออกเป็นเวไหนกันแน่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะนะช่วงเนี้ยใช่เพราะช่วงนี้อาจารย์แบบวารีก็หายไปด้วยแต่ยังมีโผล่ตอนตัวอย่างนะตัวอย่างตอนหน้าไงมาบอกว่าอะไรนะมีหน้าที่เรียนก็เรียนไปอันนี้ไม่รู้ว่าพูดแบบเป็นหัวนักเรียนหรือว่าพูดแบบมีนัยยะอื่นหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นสายนี้ก็ได้สายแบบว่าทำตามหน้าที่ตัวเองไปอย่าไปยุ่งเลยพวกเนี้ยยุ่งไปก็ปวดหัวเปล่ามันตีนั่นแหละความหมายเหมือนกันนะก็ต้องไปดูแล้วแหละตอนนี้เรื่องมันกำลังวนเข้ามาแล้วเรื่องความรักก็มาเรื่องโรงเรียนก็มามันมีหลายเรื่องเหลือเกินนะในเรื่องบูชเวนเขานัดเจอแล้วเขานัดเจอกันก็ด้วยความที่ถั่วพูแหละหลังจากคุยผ่านแชทมาพักนึงแล้วรู้สึกดีด้วยแล้วก็เลยอยากนัดเจออยากรู้ว่าเป็นใครแต่ว่าพี่ว่าใจลึกๆเขาว่าแอบหวังว่าจะเป็นตัวถั่วพูแล้ว 90% อ่ะพอจะรู้แล้วแหละว่าน่าจะเป็นตัวของคันลองแต่ว่าแบบอยากเจอแบบด้วยความแบบชัวร์ว่าใช่จริงไหม
แต่จากตัวอย่างนี้ก็เห็นแล้วว่าเขาไปเจอจริงๆวัดใจอยู่นะเอาจริงคันลองแล้วตอนแรกบอกว่ามีนัดกันไปเจอที่งานชุมนุมใช่ไหมแต่ตัวอย่างเหมือนไปแยกไปเจอกันที่ทะเลก็เลยไม่รู้ว่ายังไงกันแน่ที่โทบุเขาบอกว่ากูดีใจนะที่เป็นมึงก็คงแอบหวังตลอดแหละว่าจะเป็นคนนี้อะไรแบบประมาณนั้นนะตัวของคันลองกับอาจจะคล้ายๆกันแบบว่าไปเจอนะหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่คือต้องแบบไม่มีคนอื่นอยู่ใช่เพราะด้วยความที่ตัวเองเป็นสมัครนักเรียนด้วยมั้งเนาะการจะทำอะไรที่มันแบบเจอกันไปมันก็อาจจะแบบส่งผลกับตัวเองค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพี่ชอบตัวละครนโมอย่างหนึ่งนะรู้สึกว่าเขาใส่มาแล้วดีอ่ะให้เราแบบว่ะมันมีตัวไลท์อีก1 คนอ่ะเพิ่มให้แบบเรื่องมันมีอะไรแบบแล้วพอตัวของนโมเองคือเราจะรู้ว่าเขาอยากเป็นสารวัตรนักเรียนมากมันก็เลยมีน้ำหนักมากกับการที่เขาอ่ะข้างสุดโทแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนลงมือทำอะไรแบบนี้เพื่อที่เหมือนที่เราเคยพูดกันว่าบางทีเขาอาจจะแบบได้ขึ้นเป็นสารวัตรนักเรียนแทนตัวเลยแทนตัวของเป็นหัวหน้าเลยแหละถ้าเขาทำเพื่อโรงเรียนขนาดนี้แล้วจะเป็นข้อเสนอจากอาจารย์ฉดกกับหยิบยื่นให้หรือเปล่าเนี่ยเป็นสายรับให้ชั้น4อะไรอย่างเงี้ยถ้าทำสำเร็จนะฉันจะให้เป็นหัวหน้าสารวัตรนักเรียนเพราะว่าอาจารย์ฉดกเขาก็เริ่มแบบเนี่ยเหมือนจะเริ่มแบบแปรเปลี่ยนพรรคและอะไรอย่างเงี้ยใช่เริ่มแบบเหมือนไม่ไว้ใจแล้วว่าจะไว้ใจนักเรียนคนนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่เราก็ได้เห็นตอนที่ผอ.ดุใส่อาจารย์ฉดกก็ทำให้รู้ว่าเขาก็ถูกกดดันมาอีกทีนึงกันแล้วมันก็มีเป็นเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณจากศิษย์เก่าอีกว่าแบบจะตัดงบหากไม่ควบคุมดูแลเด็กนักเรียนอารมณ์เหมือนประมาณว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยเพิ่งงบประมาณปะใช่เพราะว่ามันเหมือนแบบทำไงก็ได้ให้แบบว่าโรงเรียนมีกฎระเบียบเหมือนเดิมเพื่อที่ได้รับเงินสนับสนุนคือถ้าไม่ทำเหมือนเดิมก็คือโรงเรียนจะไม่รับเงินสนับสนุนใช่เพราะเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาพูดมาเรื่องนึงเรื่องคนที่ได้รับผลประโยชน์แล้วไม่อยากเสียประโยชน์เราก็เลยคิดอยู่ว่าประโยชน์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาพูดอีกว่าแบบเรื่องสิทธิ์เก่าจะตัดงบก็เลยน่าจะเรื่องที่โอบอกแหละส่วนมากก็คงเรื่องงบประมาณนี่แหละอาจจะคิดว่าถ้าสุภโลเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บสิทธิ์เก่าที่เคยให้งบประมาณมาอาจจะไม่พึงพอใจแล้วก็ไม่ให้อีกอาจจะน้อยลงอะไรอย่างงี้ก็จะได้งบประมาณน้อยลงเงี้ยการกินเงินอยู่ในนั้นก็อาจจะน้อยลงอันนี้ก็ว่ากันตามจริงเนาะก็ว่ากันตามจริงก็อาจจะเกี่ยวก็มันเป็นส่งผลกระทบไงกับคนที่เคยอยู่มาก่อนกับคนที่เป็นแบบรากอะไรอย่างเงี้ยการที่จะมีเด็กเรียนกลุ่มใหม่ขึ้นมาเปลี่ยนแปลงปุ๊บเขาก็คงไม่ยินยอมอยู่แล้วก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีแบบนี้สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้คนกลัวใช่ให้คนกลัวแล้วให้คนตามคุยกับทัวผู้นะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเอาจริงตอนดูมาเรื่อยๆก็คิดว่าคงจะแบบเหมือนเป็นแค่แบบการประท้วงปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่มาตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องเขาผูกมาแบบเยอะตอนที่เฉลยน่าจะแบบว้าวเยอะเลยนะเราไม่รู้ว่าจะมีใครแบบพีคโผล่เองหรือเปล่าตอนนี้แอบอาจารย์วารีเนี่ยฉันยังคงแบบเชื่อมั่นว่าอาจารย์จะแบบว่าเป็นคนดีอะไรอย่างงี้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปทีนึงแล้วกันนะครับโอเคแต่นี้ก็จบ Reconciliation กับเรื่องคาด The Script ใน EP ที่ 9 นะครับก็หวังว่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก iPon TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3 คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ